ขึ้นลงแบบนิ่งๆถ้าเป็นโชคสตัดจะอารมณ์ประมาณนี้ครับนิ่งแน่นนะครับขับเร็วนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยหนึบผมร้านเจ็กซัสเพนชั่นนะครับผมก็ในวันนี้นะครับจะเป็น BMW นะครับ X4 F26 นะครับเมื่อวานเปลี่ยนปีกนกไปนะครับตัวงอตัวตรงลูกหมากกันโค้งนะครับผมปรากฏว่าไปลองขับนะครับมีเสียงนะครับปรากฏว่าเบ้าเสียด้วยโชคก็ใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วลูกค้าบอกว่าเฮ้ยพี่เป็นคนที่ขับรถเร็วนะพี่ชอบหนึบๆแน่นๆหน่อยนะครับผมโอเคแนะนำเป็นชุดโชคเฮดไดร์นะครับผมยูโรสเปคนะครับผมตัวนี้เป็นโชคสตัดมาพร้อมสปริงนะครับผมเดี๋ยวปรับโหลดสักนิดหนึ่งให้ทรงรถมันดูสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะครับผมเพราะว่าลูกค้าก็ใส่ยางบางๆด้วยก็เดี๋ยวมาดูกันว่าฟีลลิ่งการขับขี่จะเป็นยังไงบ้างติดตั้งเสร็จแล้วนะครับสำหรับชุดโชคเฮดไดร์ยูโรสเปคนะครับโชคตัวนี้นะครับปรับนุ่มปรับหนึบได้นะผมก็ปรับหน้าอยู่ประมาณเบอร์20ด้านหลังนะปรับไว้ที่16นิ่งๆแน่นๆหน่อยนะครับโอเคก็อย่างพวกรอยต่อหรือสันถนนพวกนี้ก็ยังเก็บซับแรงกระแทกได้ดีนะครับเดี๋ยวลองขึ้นลงความสัมพันธ์ตรงนี้ดูขึ้นลงแบบนิ่งๆถ้าเป็นโชคสตัดจะอารมณ์ประมาณนี้ครับนิ่งแน่นนะครับขับเร็วนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยหนึบตอบโจทย์นะสำหรับคนที่มีการใช้ความเร็วหน่อยสำหรับชุดโชคเฮดไดร์ยูโรสเปคนะครับผมใส่รถBMW X4 F26 คันนี้นะผมก็จริงๆมันมีเกือบทุกรุ่นเกือบทุกยี่ห้อแต่ถ้าท่านใดสนใจนะผมที่มีรถยุโรปรถเก๋งทั่วไปนะครับรถกระบะรถ PPV สามารถโทรมาปรึกษากันได้นะผมในเรื่องของช่วงล่างนะครับโชคอัพพวกนี้นะครับผมก็ร้านผมเจ็กซัสเพนชั่นนะครับอยู่พุทธมณฑลสาย1ถนนบางแวกจรัญ13เบอร์โทรนะครับ099 350 5524